ฮัลโหลตาฮันช channel ปันนี่นะตัวนี้ออสเตรเลียแต่ลำตัวก็ใส่ตอมขัดเย็นนี่มั้งอินออสเตรเลียแต่กลุ่มปีป้าออสเตรเลียแต่มีเดียเต้นออสเตรเลียแต่แคมเปญเบลิกออสเตรเลียแต่มีเดียพอลขัดเต้นเย็นเสียจิตาเย็นเสียกูเจ็ดหลายตะกูเฮกิจังเทโลมีป้าจิจะตรงเย็นเสียดูฮีนะออสเตรเลียกลุ่มปีป้าตัวกิไซซงอี channel แต่พอลขัดเย็นขี้นังอินะกลุ่มปีป้าจีจะเอาไหมใน PM อิน King ไอซงอินะ President ไอซงอินะ PM ไอเพียลซงอินอังกำสุงอเลียนเป็นโซเป็นกลุ่มปีจีกิโลเจียวเปลี่ยนหินะออสเตรเลียแต่อารินะ PM เฮตัวเห็นออสเตรเลียแต่อี PM ป้าเป็นโดนัลด์ทรัมป์กลุ่มปีอ่างจางอินะโดนัลด์ทรัมป์แกงองไปมาสโลอินะเซนกลุ่มปีปาแกงองไปสีจินปิงตองกิมโมเซนแต่ยินตัวแพกสันแต่ตรงของมาณตอนสักออสเตรเลีย PM ป้าเอลเบเนซีเป็นnguк kim bang mo sen gama ong ta mina sen te to abesa khani hun lai na lim takina ong kyo he tua jong pen Australiaมีเต้นใช่ไหมในออสเตรเลียมีแคมป์เกย์นะออสเตรเลียแต่มีอย่างโกลปีเต้นะแกนเซียบางหางนะโดนัลด์ทรัมป์ตกกิโมมาซาโลปีอาฮิสีจินผิงตกกิโมมาซาเซนเซนฮิมจีอานะแกนตัวออสเตรเลียปีเอ็มปาเซนอาจินหุ่นลายตักเลียนี่นะ USDE อังกาลกับละมาทุนในเตยนะเซนเตในไต้หวันเตตรงบวยฮิเซนเซนแล้วเซนเตหางไต้หวันหางนะเซนและ US องบัวฮิเซนเซนแล้วออสเตรเลียเตอนเราไกลละมาปังดิ่งในห้วมจีนะออสเตรเลียเต PM ปาเซนกับมาอมลายตักเลียนี่นะ just แต่ลายข้ากะฮีตัวตกิไซเป็นออสเตรเลียเต PM ปาเซนอมลายตักเลียนใหม่นะมีเดียเต้นนั่นดองนี่นะออสเตรเลีย PM ปาฮิซงนี่นะออสเตรเลียกาลกับละมาทุวายหอมปีปานฮิซงอินบางจีดอนเกเข้มจีแลตัวลายตัก US เตลเซนแต่อบวยหินายเราอหิมันินตัวทูตุนกิแกนเทเราดิงเซนเซนินบวยนะอภิยันเละตัวบวยนะอภิยันหุ่นลายตักกาลกับมังเตเละ PM เตยลุงกิมดานฮิดิงฮีจินแกนี่นะ US ละมากระปอลดิงอุฮีซงเจียแกนเราเซนละมากระปอลดิงอุฮีซงเจียแกนเราฮีตัวอมาวีกิซอบดานตัวโดนัลด์ทรัมป์กุมปีองงะโตกิกมั้งตามนี้นางสวะโตกิกะออสเตรเลียเตยและ US เตยกิจอบดันตัวนั้นนี่ตัวUN Assembly ออสเตรเลียเตย PM ปาจงอวไปฮีนะอามาเบลตอมขัดอลับเราเปียนาไปจีนี่อามันกวนละมาตรงนี้นะอามานิวยอร์กขวาปี US กับมาไปมานะอามาไซนะอังกฤษกับมาองไปฮี UK กับมาองไปนะ UK กับมาทุวายหอมปอลขัดตรงกิโมไอหางตัวไล่ตะกายูเกเตย์พรามมินิสตาปาเข้ามาเป็นยูเกเตย์ซงหอยสโลเกนเซียนังเป็นยูเกพีเอ็มเซมนี้เข้มเปิดส่งปนินะมิกินาโลเป็นฮีเตทุปิโลเป็นฮีเตจิจะดงเกนเซียนาและกูน่าทัวขัดมาจีนี่บางหางเฮียมจีเลยยูเกงกำสุงมีปีหลงพาวนั้นนัสเซมาเซเลยนะตัวมินนำดังเตจิเนี่ยยูเกงกำเบลาอมเตฮอลแค่ดิ้งจีตัวเกสไซซงนัสเซพักสันไนซงยูเครนรัสเซียกาลไวตัวเกสไซซงฮักสันนาบวยเตอาไม่ไวหอมดันเป็นหอยอัสโลปอลขัดหนอมจีนี่มีแคมเปเวลิปะเกยนะตัวด้านนั้นนักเกนเซียอินออสเตรเลียปีเอ็มปังไปแต่ตัวตกกิมูออสเตรเลียเต้นอภิยมเปาอโกนาและแกนเซียนนาเป็นบางยามจีและอังกฤษได้พีเอ็มป้าเป็นตามเบดิงตาสอดโลอาคอลิงกูงงจริงดิงตัวจางพีเอ็มทักดิงตัวไหลตากิลำเอ็นมางะเลียนดิงพิอาลาซงกิวหมอจีไหนมั้ตัวมีขาดอมจีแรงตัวป้าเป็นออสเตรเลียได้พีเอ็มป้าเอลเบนิซีนะตัวจินนาวักิมุปีโลวักิมุปีนวมโลตัวป้าเป็นอีดอทสมาเตบางจีเดียตัวกลุ่มเปียงทักดิงป้ามั้ตัวป้าเป็นมิกิซังไทโลฮีอาไม่ politics ลำเป็นแชมป์โลฮีจีอากิมุปีหนวมโลจีนี่ตัวหินออสเตรเลียมีปีแต่นังเกนแล้วแต่กว่าไอ้ตรงนี้นะไม้ลำหูนะองงะแหละ
UK เตเลออสเตรเลียเตกิจบนาหอยไทยนางอินะบางฮังกิมุปีโลนะเฮียมอามา politics หอยหอยเกยซงอามาหมาย UK กุมปีมอสวกไทยดิ่งฮิโลเฮียมจีน่านักกิมอสักแล้วเลย You'd think he'd do what's best for Australia now. But no. While he was in Britain last week and spoke to the UK Labor conference, caught up with the unpopular Labor Prime Minister Keir Starmer, Albo did not meet Nigel Farage, the Reform UK powerhouse, who all the polls suggest could be the next British Prime Minister. Farage shared his views on all this with Paul Murray last night. I'm afraid the Australian PM not only didn't reach out, but he made it clear that he doesn't want to meet me. He thinks my politics are unacceptable. Made it very, very clear that he wanted nothing to do with me, which, when you think about it, long term is pretty stupid. Because if I am the Prime Minister in a few short years, surely the relationship with Australia matters to all of us. But that is how narrow-minded leftists like Albanese are. Farage is spot on. Albanese is too caught up in his radical left ways. He loves fighting Tories and all that. He's preoccupied with partisan politics instead of what's best for our country. Innung de uma amai na UK te gal kap to kisai thu vai hom pi khat Australia ong zinina I channel pan igen sama abanga athu episode de table angam kempe huwa mamade to ran igen koi zel hin ai zongena I phok ki theina kong lak ki zel hina ong zinuina Australia te le UK te na gal to kisai gal I to ale do khom ding chi mo tua kum som nga sa chau ong chau wa hi in amawi ki zom na belai le abu pi omkin ayanga kum pi thak ding pa tong ki molo to Australia te PM pa news ong pai to suak UN summit a ong kai UN summit ong kai na UN vai khong a hi Israel Palestine vai khong thu tam pi ong gen chini ayanga Australia ten amo sang na bahang news ok tung buanga Donald Trump to kimolo yam in Donald Trump to beli banga kimolo chi te ki en lo chi dan beli lo mo kimolo chi te to rana Trumin zong na sam lo yam to ke le PM pa zong ong pai ning na chi ten tan lo yam Trumin zong sen gam apai ma sak pen apai hun lian ma just ten to rana lai kha gai table tom chi khat bel dei lo ve zong hi mo in Donald Trump in zongตัวนิวยอร์กองตุนเตะพออินกิมูนี่นี่ตากันในคอมนี่ใจซองนั่นสำโลยามใจเราอินมานด้านขัดเซลฟี่ด้านขัดเบลกิจอยู่นะไอ้ห่างออสเตรเลียเตลยูเอสแต่กิจบนางไงลำสุงบอลคบนางไอ้ซองทูเลลาบังมากิกุบคอมนะในเราตัวเป็นออสเตรเลียตัวอามาอเกนสลัมเตนะอามาเป็นบังมาเซมเราปาฮีมีกินาเราฮีเชียอามาสักยี Anthony Albanese was so desperate to meet Donald Trump that he bounced up to him and grabbed a selfie like a fanboy. And he still hasn't had a proper meeting. He's hoping to do that later this month. Now, that's bad for Albo, of course, but it's also very bad for our country. And it's all come about from the antipathy that Albanese has shown towards Trump. We have an alliance with the US, we've got to deal with him, but that doesn't mean that you're uncritical about it. He scares the shit out of me. Now that's pretty silly, but Albanese made it worse, of course, by appointing his great mate Kevin Rudd to Washington, a former PM who's also bagged Trump relentlessly. ควอลซินนี่ตามปีตามเซลนะปีนะอากิมุเทยบังมาอมเกยเชียเกนี่นะจิไหมเลยหังตัว US ตุนนาซงะโดนัลด์ทรัมป์ต้องกิมโลตักปีตัวร้านมาแต่หุ่นนวมหลาออสเตรเลียแต่ US แต่หมายละมุนดิงบังมาเกลนะองในโลหิอินามาวิสุงะบังเจียงกิเลมนาวมากิเลมโลนาวโมเบลกิเลมโลนาวโมเบลกิเกนเทโลออสเตรเลีย PM ไปเกนนาดานาเบลตัวตูนี่เลยซอมนี่เลยงาเอาตัวบาคากีมะโดนัลด์ทรัมป์ต่อหอยตักกะกิโฮริงะกะกิโมริงอมฮีจิจางเลียนตัวจางฮีแบบฮีอินออสเตรเลียเตเล US เตซองตัวรันดินมูนาตัวลายตักอมเบียลบอลฮีตัวจางอินนะตัวตุนเป็นออสเตรเลียป่าซงUN Assembly ปนิออสเตรเลียตุงเกขินตาสอลโลอินะมาเลเซียญี่ปุ่นเกาหลีจีของอังจินตัวดิ่งฮีนะกุมขัดองเบดิ่งตัวแต่งตัวคริสต์มาสองจิงตัวดิ่งฮีน
Australia then again na Donald Trump pen just gama kum libe kum bia sem ding tun kum kharabe ding ita to sunga Australia ten Donald Trump to kimu khalo chi pen PM pa pen mi kina lo hi mate torana vai hom na hoi lo hi leitung bu ba bangza tan sen te atha hat ai phial jong sumbol na lama jo Australia tele sen te meng pan na kizom pi pen te phial jong na US pen leitunga ringa super power nambat khara omlai buanga to pa to kimulo chi pen to kum pithak to kimulo chi pen Australia te migina hi ke hang china Australia te na gena hi in Australia PM pa sen gamong jin lai na sen te pen ju Australia te arina kizopi athupi pen te hiang na sep sen te angina na sep tampi kinga hi chi khongai zong to chana sen te pen leitung bu ba ringina van bona pual pi mo factory house leitung bu ba ri na akizang van kempe senga swa sorry za som nga kim alang tang bang sen gamang pai chi khong Albanese na sen te zong na na phat ve ve sen te to ke hen ding la na hi thei salo in tua dan li lia ya sen te tong ki ui tui chi ni Australian that it is one of the longest ever prime ministerial trips of the modern era and surely the most useless. So we had a tremendous failure. Then in New York, he didn't do anything at all that was in Australia's national interest. He didn't do wicked bad things, but there's a sort of Chauncey Gardner quality to Albo these days. He's just there, but nothing actually happens. So he didn't get to see Donald Trump again. Well, now, allegedly, we're having a meeting on October 20. Well, that's 1 full year after Trump's election. So Trump was elected, and in 4 years' time, someone else will be elected. 1 year of that 4 years is gone, and our Prime Minister hasn't had a meeting with the President, so he hasn't contributed anything to the relationship at all. Then he did a whole lot of posturing on Palestine and climate change, none of which moved the needle. ai hanga tu kha October kha September kha bei mo October kha ki pat lam chang na sen te na Australia te tung pana tam pi pi kum sima lagu iron mo lei sung sum piang nam khat chi nei to pen sen ten Australia te tung pan ora nana lanon lo tua nam te pen Australia gam pan apiang khem pe visa som gyat pen kum sima sen gama ki zo khina to September khabai le October khaki pat lama sen ten na ora non lo to pen Australia ten zong apiam pa mo sang na Beijing nili ninga bang tama kal khat kim bang ma sen te phat ke ya Donald Trump nangon to kimulo lianga na va pai event tun sen ten ong lak zel te la ong la non lo ong ora non lo ko ya zuak ding ko chi ding chi to hanga zong apiam ba mo saklai ta khi in apiam pa lian in balai le ama gen na liana quickly resup chi mo asol lo na to vai siang la lin te to rana lai to sa chau khong ki bol ke ya ki ora ke chi zong ke na Australia te le sen te to rana van zuak van ke le kizop na pen kisalo ring hi chin ge ni in hi to kisayable sen ten zong Australia te tom khat nuai nuam pian mo ki gen thei ke Germany gam lam bang hi le sen ten ma mi sha tat tu pe ma zuak non lo pian hi na as Germany gam van bol na mo adiak mo to bol na chi khong to chena Switzerland lama hi le nai bol na chi khong tam pi tu lai tak nong kai na to ki na company pol khat zong aki khang nuam phial sen mo to chang tung zong Germany pol khat om hi to en to Australia lam zong sen ten tom khat ama hi thei na ong lak nuam pian mo ki yen thei lo Australia gam pana piang to iron ore ki chi te pen za som gyat Australia gam pana piang khem pe sen ten alak pen sen ten ora om non lo hi chin ki gen China has banned iron ore from Australian mining giant BHP, sending the share price spiralling. Finance editor Chris Kohler explains. Millions of tonnes of iron ore pulled out of Australian mines, and the biggest customer is said to have slammed the door. According to Bloomberg, China is pausing its orders from BHP, leaving millions of investors in a hole. It is a bit of a shot across the bow, and it is, I think, a negotiating tactic. They're trying to get a better price deal.
80% of Australia's iron ore goes to China and the price remains high, above $100 a tonne. The assumption from Treasury has been that the price would come down to $65. The buyer could be getting impatient. Well, these measures are always disappointing, but let's hope certainly that they are very much short term. Sometimes when people are negotiating over price, sometimes these things will occur. Trade and Resources ministers today declining to discuss details or formally confirm the reports, and no clarity was given to shareholders from BHP. Obviously they'll be concerned, and there's still a lot of commercial work going on between the purchasers in China. That said, these mining contracts boost the federal budget, so the government is definitely watching. But I want to see this resolved quickly. BHP เส้นแดงเบลตัวนำแต่จีนไอ้หมออาร์เจนตินาและฮิแอฟริกากำลังปานินะลักดิ่งเกลฮิจีนักกิเกนินะกอยร้านองตุงดิ่งกิเกนไทยโลหินนุงอาจงอีเกนซัล US กำปนาอภิยังซอยบีนส์แบนำขัดบังฮิและ US กำปนาอภิยังเข้มเปิวอีอลังตังเด็กตักบังอลังเบลบิดโซเกยนะตัวตังบังเซนกับมากิจวกเซนเตยเลยเดนฮีนะUS เตนจวกนะพวลปีขัดจีเน่ตัวเซนเตนนะออดานอนโล US เตจงตัวตกิไซโลโคกิปอนะเตนะบวยเดราจีดานินบวยนะเป็นอตัวมเตกานันนะตัวโตเฮตัวกิจบนาขัดตัวจางอินะออสเตรเลียเตล US เตกิจบนาเป็นออสเตรเลียกัมมีมั้ง US embarss ดาเซม US กัมมาออสเตรเลียตังมีอาวัตุเคลวินฮุดอามินก็เลาะแค่เลียนเลี้ยงใหม่สักคนละตัวป้าซุงโดนัลด์ทรัมป์นะมีให้อากิจังไทยโลมั่วนั่นตัวอากูหินะตูตันเวออสเตรเลียกุมปีปาและโดนัลด์ทรัมป์อากิมูดิงลำเปียงไวหอมสักโลในมันนี่นะฮีเอ็มบาร์สดา US กำมานงก็อยู่ออสเตรเลียป้าเป็นกิจังไทยโลฮีเชียเกนี่นะออสเตรเลียเอ็มบาร์สดาป้าซุงโดนัลด์ทรัมป์ตัวแห่เปิ่มมาอินโดนัลด์ทรัมป์หางนะ US กำกิเสดิงฮีจีน่าตัวเอ็มบาร์สดาปานาเกนี่โดนัลด์ทรัมป์เป็นอีด้วยสิมั้งอีด้วยจีบลไอป้าวินตรีอีด้วยเป็นไอตัวเป็นลำทุ่มจีน้องบาตาเพียนเต้น้องเป่าเล็ดเต้น้องเล็ดเจียวมอกแวนเป็นลำจีด่านเปลี่ยนไม่ได้ไอติตุดเปลี่ยนคิดเจียนคนเราตัวด้านาเกลเวนฮุดสินะโดนัลด์ทรัมป์เป็นอีด้วยเจียซงเกนฮิมีป้าเป็นข้อตาขัดปนังขังที่โดนัลด์ทรัมป์หางนะ US กำกิเสดิงฮีเจียออสเตรเลียแต่เอ็มบาร์สดาปันโดนัลด์ทรัมป์อมุดานาเกนหินตัวออสเตรเลียแต่ US แต่กิจบนายเกนนะออสเตรเลียแต่ PM ป้าเอลเบนิซีควอลจินดานเลงกำตัดดานUN Assembly ดงองตรงที่นับเป็นทรัมป์ต่ออากิมุไทยโลนะทรัมป์กิมุปีนวมโลฮิซอมออสเตรเลีย PM กิมุดิ่งลงกุลโลมาตัวขัดอมดิ่งตัวจางนะ US กับออสเตรเลียเตะตังมีเอ็มบาร์สดาปาโดนัลด์ทรัมป์กิจังเทโลจากกูเตะส่งตอบนิ่งอาชิพยาลินไอส่งออสเตรเลียกุมปีลำเต้นตอบนายเกินเจียโทมยามกิแกนเทโลตัวรองตอบฮีจิเลียนเบลกิแกนเกนะอินอามายโดนัลด์ทรัมป์อมุดานเจซงตัวแกนยัง So bagged Trump relentlessly. That this madman called Trump could have been elected. The United States in the last 4 years has been run by a village idiot. Do these fools think the White House doesn't notice this stuff? It's just embarrassing stuff from people who should know better. Then in his first term, of course, Albanese made no attempt to meet Trump when he was just a former president running to be president again. Instead of reaching out for a meeting then to hedge Australia's bets, if you like, Albo ignored Trump and barracked for the Democrats, the weekend at Bernie's presidency of Joe Biden and his hopeless vice president and replacement candidate Kamala Harris. Ini Kelvin Hood lian bang hilepel sen te apak ta ma kharichi chat ven leitung bupa mo supa pawa angol pen ni ongidem na sunga Australia te zong koilam tak taka ong ding kip so ding hiam ki gen thai kei gal le sawaya chi le hangla sen den Australia pen athu in US khong UK khong in và hữu lầu đình hi bel Australia pe man sen pen nan zo nang tham ke to chang US le sen bang ki boy u hi le sen in Australia pen
บิดนาเปมาดิ่งเฮียมอาเจนเซนเซนโตกิปอลไอเพียลซงเซนอินออสเตรเลียเป็นบังจีดิ่งยาเอเลยเฮียงจีนะอากวยของดิ่งเฮียมจีกิเกนเทโลฮิตานออสเตรเลียแต่เป็นลุงกมาใหม่นะตัวลายตักอากุมปีเปาปีมบาเป็นอากูลายตักฮีอินเลยตุงทุบยังอีจีเป็นตอมขัดอากิเตลเทดินองเกนแรงบางหางออสเตรเลียปีมของตัวรานะกิโกวายูเกเตยีปีมปาของอากิจังเทโลเป็นฮีจีของไอซงเลยตุงตัวซาบวยนาองเปียงเฮียมจีและเลยตุงอีสุมบอลนาเป็นหอยนอนโลมีหิงเตนะนุนตักจนนาเป็นฮักษาสัจตาตุนโดนัลด์ทรัมป์นะ US กำสุงะจะตุยองจวกเข้มเปวเสียจะขัดกิลาดิงจีอาเกนเสียใจจีเป็นอะไรไงแทริบเข้มเปวสังจอยปะเซนเตตุงสอมงาเลงาอินเดียตุงสอมงาบราซิลตุงสอมงาอามาเต็งเป็นทับวันอาสังเป็นเตตัวเจน่าซีกลีอลูมิเนียมตกิใส่บังฮิเลกวยงำจอมเราสอมงากิมละตัวเป็นตั้มเป็นไอเวไอหางตัวจะตุยลำตกิใส่ฮิเลจะขัดองฮิตัวดิ่งตัวสุงออสเตรเลียเตนักปียสุขาดิ่งออสเตรเลียเตอีสุมบอลนะมั้ง US กามาจะตุยจะตั้งจวกน้าวตั้มปีองกิมดิ่งจีออสเตรเลียเตนเกนแกเย็นบริเลียนเรามั้งอินนัสเซมมีตั้มปีจงคอลขัดให้ดิ่งฮีจีจะดงออสเตรเลียเตลิงลองตัวไอจังUS ตกิเลมดิ่งเป็นอารมณ์กุลมาเมาขัดอันนี้นะหุ่นดิ่งอันนี้ดิ่งเลียนกิเกนไทยเราอีนะวิดีโอบอลนะลำตกิใส่มั้งmovie kizai na to kisai US gam sunga kizai lo movie pe uma US gam sunga Donald Trump na sha mo tariff zahat ma lak dinga ken lew le to hi na leitonga video akizai kem pe i atam zo dek tak phial chini 50% kim pen sen gam Korea ตัวและออสเตรเลียจีเตียกิไซอินฮอลลีวูดเต้นฮิโลมอยจีคักเซนและฮอลลีวูดเป็นเลยตุงอามาสตูดิโอเป็นหอยเป็นฮิเบกินะฮิบังจีดิงยามุนมุนจัดนาเลียนะเซนส์แบ็กกราวด์จีของกิไซนะเซนช็อตโคเรียออสเตรเลียจีของป่าอินวิดีโอล้ำส่งตัวร้านี่นะอาเซียองลาฮิเลออสเตรเลียแต่ส่งองน้ำมาแล้วดิอินวิดีโอลำบังตัวหางมันแต่เอามาไว้กลุ่มปีปานะทรัมต่อกิเลมนาบอลอยฮิโลฮิมไม้ผ้าตอมแบกองเปตัวมดิ่งฮิโลฮิมจียอังไงสุดหนาวซงฮิไทฮีจีน่าเกนโนมังเห็นวิดีโอลำตัวกิใส่ตอมคัดตัวโมวีลำมั่วเกนลายเลยหังฮอลลีวูดสตูดิโอเป็นเลยตุงอาหอยเป็นไงเว้ตูดงกว่ามันแขกโซโลไอหางดราม่ากิใจเลียนบังเลยตุงบุบสอดกูเรียตูจางอเดียมอมโลสอดกูเรียแต่เอ็กพอร์ตจะเลยตุงวิดีโอเอ็กพอร์ตจะอมโลวินะไอหางไอไทยดิ่งตูดงจางสอดกูเรียมูวีหอยมาแต่ออสการ์กิปยาเป็นตำนายเราใช่ไหมนี่ตัวเบคทำแล้ววะสอดกูเรียเอ็กตาเอ็กเพรสมินทางมาเลยตุงบุปินไอเต็นงอนฮอลลีวูดอากิสัมตำนายแล้วตัวอินบางองมุสักยามจีเล่มูวีบอลน่ะลามาซงนิสวงกำเตเล่นิตุมกำเตเป็นจิไม่เล่หังอปอเตนเลียนาฮิโลหังลุงซิมเกียลน่ะเป็นตั้มมาเว่มั้งอิน US กำปนาสตูดิโอเบลหอยเป็นมาอายังเอ็กพอร์ตเลียนเป็นสอดโคเรียเตอีมูวีเอ็กพอร์ตจาก US เตนกุมคราเอ็กพอร์ตโซโลมูวีปนาอินคามังเป็นตั้มมาเบกทำแล้ววะตัวนายจังตุนฮอลลีวูดเตอีมูวีกิจอินายเลเป็นน้ำเอาสตูดิโอเป็นน้ำเอาหอยนะอินขัดสงตัวรานะอาวุธบางกิจยาวเที่ยวอายังเซนส์มั้งฮีแบ็กกราวด์น่าขัดอามุนตักไปกิจอินอบเล่วิดีโอตั้มโซ่ฮีเกี่ยวพิลซงอินะเลยตุงวิดีโอให้เข้มเปอีจะซ้อมลีปันซ้อมกิกาลเป็นโคเรียตัวเจน่าเซนกัมปานีเดียกช่างไฮเบจิงฮูฮันจีเตปอลมั้งเชนเจนตัวขวาปีเตองกิจตัวเจ็ดหินะตัวจังออสเตรเลียซงกิตัมซาดินะตัวหางมูวีตัวกิใส่บังโดนัลด์ทรัมป์นะเชียอันนี้ริงเสเลียนนายแล้วนะนักปียทาริฟ
ลักดิ้งตัวองเกลตัวฮีชีนะอเกนนวมยังอินเลยตรงเป็นตัวร้านของนักกิเคลมาลายดิ้งนะmovie ทัวร์เกนเวรินักขันเกนลายแรงแบทแมนแบทแมนวิดีโอเป็นเห็นเราเราเพียลขมายดิ้งยังอินเลยตรงบุบามินทางมาตัวแบทแมนวิดีโอขัดเลียนหางาซง$บิลเลียนสิมาสุมเมตอ่างกิกนาวฮอลลีวูดเตียหินะตัวสงอาซงเซนเตมังปาริงเชียงไฮ้ของมาซงปาริงชินเออัทวินอาเซียมีเตองปามตังดิงตัวนายวิดีโอฮอลลีวูดเตมวิดีโอมินทางมาเตะอาเซียมีเตอปาลงตำโลพาริงเฮอินฮีแบทแมนชีของไอซงตัวจังอินะMission Impossible จีแต่ส่งของไอพิลซงตัวจังอินะ US เตยมินทางมาโจทำสมาทำตัวไปวิดีโอแต่จีของไอซงองปาดิงจีนี่ก็แกนโนเบลตัวฮิเกยนะแบทแมนวิดีโอส่งกำมัลขัดตัวหอมสอนว่ามิงแบทแมนวิดีโอส่งตัวไม้มาร์คตัวขรมจีแรงไม้ตัวมินเป็นโกลันบางไงแต่เรียนแกงนะลูสูปาวจินี่หมายตัวมาทั่วปะตัวป้านบางแกนยำจีเละตัวลายตะกาโนมีหอยมากิจีเต็งมีกสีนางอนจงแหนกลมเล่าจะดงอ่างกำตัดหอยกิสาเต็งปวนหอยศิลาไปเลียนเต็งหักสันนากิจีมั้งกิลกี้มานากิจีควายจูตากขัดเนื้อเตะละกัดตาขี้เละเนื้อเตะเป็นขัดเลยขัดน่าสาวกินเลยลิงหูเตะจีอาเกนไอเวอินจีนมนะบางอาเกนยำจีเละตัวลายตะกากำตัดหอยมากุตาโลดิกมากัวมาซงนองกายสักโลแฮปีนาลงซิมเนมีอิดนาจิแคมเปลเป็นเลยตรงนุนต่างนาสุงะหักสันมานายิลเกียลมานาฮีถูขัดองเปียงและกีอิดดิงกีแฮปีดิงกำตัดหอยดิงจีทระนูปวนหอยศิลามะเตะกูตัวเน็กไตตัวไปเลียนเต็งเป็นนาสาวกินดิงเตหิวเตจีอาตัวแบทแมนส่งวิดีโอกำมัลตัวหอมซ้อนี่อินตัวบางอ่างเกนก็ยำจีเละเลยตรงนี้จีเป็นตัวเกนนะสมบูรณ์เอาหักสดิงมีขัดเลยขัดองกิตองดิ้งสมบูรณ์นางหักสดิงสมในเจ้าองในนอนเราดิ้งนี่ตุ่มกำเตองบวยดิ้งจูรุปกำองบวยอาเซียกำส่งองบวยจีนี่ตัวด้านองไปเลยเป็นPM เตนองกิโกดิ้งหอยโลมันส่งเบลปาเวเตนะปีนะยังหอยโลมันส่งให้ขินหรอหอยมันส่งให้ขินเลยนะหักสันนาตัวตาจังเหมาะนาเป็นกี่ส่งตัวหินตัวเบนลูส่งวิดีโอกำมัลเป็นมันมาไหมเว้ตัวนี้หนังบางฮังดิกตัวนี้หนังบางฮังกิโลโลตัวนี้หนังบางฮังทุมันตะการนงตะเทนันุนตากหนังปองมันสุ่มงานไหนจ้ะนันเซบนาปันปองมันสุ่มงานไหนจ้ะเซนนินนันเซบนาปันสุ่มปองมันนินงานนนเกมละนันเนกดิ้งนี่ตากจังนันเนกดิ้งนันฮวนดิ้งเกมมอกแหละตัวนี้นังคำตัดหอยอกิจีตั้มปีองเบยเฮริงนี่ดังนังไงสุดโลส่งตั้มปีนังไงสุดน่าส่งรุดเสียดิ้งก๋วยจีดิ้งกายการเนกดิ้งก๋วยชิงอาเทดิ้งตัวก๋วยจีดิ้งองไปดิ้งเงินตัวนี้อีกนมนานุนตักนัวมานุตาอิจิส่งกำตัดหอยกำตาเป่าบางนาในเลยจีส่งเลยตรงสุมาเซนปีจังเปียงไอ้อินตัวร้านPM ของกิเกนเสียนังต่างทุสงหอยโลเป็นไปแต่จีของบวยนาแคมเปอีองกิปัดนาเป็นเลยตรงสุมบอลนาหักษางะไงบางสุงะนอนโลตัวจะมีเตะขัดเลยขัดองกิตองตุนซูรุปกำของปัญหากำดังมีเตะหอลเขียดดิงฮีonly British กำบังให้เลย British Stallion แบกเต็นสักดิงฮีจีของตัวเตะองกิเกนนาเป็นมอกนาเปียงเฮโลมาวิ business หอยนอนลอยจังมอนาองกิซองญี่ปุ่น business หอยนอนลอยจังเซนเตะหางเฮียเปมเตะหางเฮียเกาหลี 1% ขังโซโลตัวกุมบังสันดาเปียลุงโปเตนบังเกนเกาหลีกำสุงอมเซนมีเตะหางนักกิซองเฮ US เตะฟาสวานาตุนโซนังหักษาสมาฟาสวันดินมุนเก็บนางหักษา
ซุมตั้มปีบาดจะตั้มปีเขียมตัวลายตักเลียนกว่ากิโมสักยามจีแลฮี US กำสุงอาทุมาแล้วว่ามีแต่หางฮีเตเป็นหอเขียดดิ่งฮีอามาองกำมาปวกกิไงดิ่งฮีจียงเปียงเซน US กำสุงอาเฮาจิตักินหาวเห็นละลำขัดปนินเกลียงเซนเตจะนี่บังอินหาวฮิแหละเป็นมีแต่ตัวบวยนายดิ่งยามBritish จงอาจะนี่บังอินหาวเห็นละเลยตุงหาวเป็นกำเตนอมเละกำเบลมีแต่ตัวบวยนายดิ่งยามเกยไงสุนนะบวยนายโลดิ่งอันยังบางหางบวยนางจงหักสันน้ำตัวไอ้จางPM แต่กูจีของออสเตรเลียจีของอามาอีบวยนาเป็นมีขัดตรงกิงอลอยเทลบวยนาของเปียงอินตุนอินส่งไอส่งมาได้ปอลพิส่งบวยนาขัดของเปียงและฮิบวยนาเป็นบางหางของเปียงจีเป็นแกนลบพมมีแต่ตรงแกนเกลียงเป็นบวยนามอกเปียนจีบังกิงลบวยนางเปียงกิมุตาบางหางองเปียงจีมีปีแต่ตรงกิแกนเกลตัวกุมปีปาเป็นตัวกำทุวายหอมปาเป็นซุ่มหวยมาตัวจังเปียนอาหางอามานเกยซงมีปีแต่ตรงฮิหางองเปียงฮิให้จีขัดเป็นอาหางลิมละเขียดโกลตัวอินเลยตรงเป็นไม่ละมุนะองนักกิเคลมาไลดิ้งอินphysically จีไม่นี่ปุ่มปีงกำตัดเจ้ามันตัวนี้เลยลำสุ่มเลยไปจงตัวกว่ามาจงกิยิงจงตัวนึงจงเกยเพียลเลยมานี่เสียงแกนเลยหังไอจงอินะ mentally ลุงซิมง่ายสุดนะสงเบลเลยตรงเป็นองกินักเคลมาลายถึงฮิจิตัวพอกสักคิวแค่ว่านุงตาpasien tu nga nambat kharakoya pasien mai le sak ding to pen ai thum mi te ring na hoi pen hi ding hi china to ni hi Australia te US to kizob nai zong ina leitung thu piang pol khat le kamaloi pol khat mo hi channel panin sharing ong bol ke hing atop dong sak te tunga lungdamina tu chang chinai le lungdamai le